วัสดีครับผมอยู่รถไถซิ่งเช่นเคยมาดูต่อครับไปเลยเบาพ่อมันล่วงหลุมนั่นต้องวางแผนใหม่ครับดูทางแล้ววางแผนใหม่เพราะถ้ามันในเขาซองนี่มันขี่ได้พอดีเลยเนาะมันนะมันไถมาหันเดี๋ยวขุดก่อนพี่เดี๋ยวเอาจอบขุดก่อน